กลางป่าลึกของรัสเซียที่หมอกลอยหนาทึบจนแสงอาทิตย์แทบส่องไม่ถึงพื้นดินมีบ้านหลังหนึ่งที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้บ้านที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นแต่ยืนอยู่บนขาไก่ยักษ์ที่บิดตัวไปมาได้ราวกับมีชีวิตมันสามารถหมุนตัวช้าๆได้ทุกทิศทางและเสียงไม้ที่เสียดสีกันดังกึกก้องไปทั่วราวกับเสียงคำรามของสัตว์ในตำนานบ้านหลังนั้นคือบ้านของหญิงชราผู้หนึ่ง หญิงที่คนทั้งหมู่บ้านเรียกขานด้วยเสียงแผ่วต่ำอย่างหวาดกลัวว่าบาบายากาเธอไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาว่ากันว่าเธอมีอายุมากจนเกินนับผมสีขาวกระเซิงพันกันยุ่งจนดูเหมือนใยแมงมุมใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นเหมือนเปลือกไม้เก่าแต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุดก็คือจมูกเหล็กยาวงุ้มและฟันที่แหลมเหมือนเหล็กมีดทุกครั้งที่เธอพูด ฟันเหล่านั้นกระทบกันดังกรอดกรอดเหมือนเครื่องบดกระดูกเธอไม่ได้เดินเหมือนคนทั่วไปแต่บินไปไหนมาไหนในครกยักษ์ใช้สากเป็นพายและถือไม้ขวาดไว้ขวาดร่องรอยที่ทิ้งไว้ในอากาศเพื่อไม่ให้ใครตามเธอเจอเสียงครกกระแทกอากาศนั้นมักได้ยินก่อนที่ร่างของเธอจะปรากฏเป็นเสียงที่ทำให้เด็กๆทุกคนเงียบเสียงร้องไห้ทันที ในป่าสลาฟยุคโบราณคนเชื่อว่าป่านี้คือดินแดนก้ำกึ่งระหว่างโลกของคนเป็นกับโลกของวิญญาณที่นี่เวลาเดินไม่เหมือนกับที่อื่นบางคนหลงเข้าไปเพียงคืนเดียวแต่ออกมาอีกทีเวลากลับผ่านไปหลายปีและในหัวใจของป่าแห่งนี้คือบ้านของบาบายาก้าหญิงชราผู้เป็นทั้งแม่มดผู้เฝ้าประตูแห่งความตายและบางครั้งก็เป็นผู้มอบชีวิตใหม่ให้กับคนที่คู่ควรผู้คนต่างเล่าว่าถ้าอยากเข้าพบเธอ ต้องพูดประโยคหนึ่งบ้านถึงจะยอมหมุนประตูมาหาหันหลังให้ป่าหันหน้ามาหาฉันเมื่อพูดจบขาไก่ยักษ์จะค่อยๆหมุนตัวส่งเสียงเอียดอาร์ตเหมือนโครงไม้ที่เก่าแล้วประตูบ้านก็จะปรากฏตรงหน้าประตูที่ไม่มีใครแน่ใจว่าเมื่อก้าวเข้าไปแล้วจะได้กลับออกมาอีกหรือไม่ในบ้านนั้นเต็มไปด้วยกระดูกมนุษย์ที่ถูกนำมาประดับรอบรั้ว แต่ละเสาเสียบด้วยหัวกะโหลกที่ภายในมีเปลวไฟส่องวาบวาบราวกับตาไฟของยมทูตเตาเผาใหญ่กลางห้องคือที่เธอใช้ทำอาหารและหลายคนก็เชื่อว่าอาหารนั้นคือเนื้อของผู้หลงทางบาบายาก้ามักหัวเราะเสียงสูงอย่างพอใจเวลามีคนพูดถึงข่าวลือพวกนี้เธอว่าข่าวลือน่ะดีมันทำให้คนฉลาดเลือกจะไม่มาหาฉัน เรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุดก็คือเด็กสาวชื่อวาซิลิซาเด็กหญิงผมยาวสีทองที่มีดวงตาใสเหมือนน้ำแข็งในฤดูหนาวหลังแม่แท้ๆของเธอตายไปพ่อแต่งงานใหม่กับหญิงใจร้ายที่มีลูกสาว3 คนวาซิลิซาถูกบังคับให้ทำงานบ้านทุกอย่างและโดนกลั่นแกล้งจนแทบไม่เหลือเรี่ยวแรงแต่ก่อนที่แม่แท้ๆจะตายเธอได้มอบตุ๊กตาไม้ตัวเล็กให้ลูกพร้อมกำชับว่าเมื่อใดที่เจ้าทุกข์ใจ จงให้มันกินขนมปังแล้วขอให้มันช่วยเถิดวันหนึ่งแม่เลี้ยงตั้งใจจะกำจัดวาซิลิซาจึงสั่งให้เธอไปเอาไฟจากบ้านของบาบายาก้าในป่าลึกพอบ้านของพวกตนถูกดับไฟหมดแล้วและไม่มีใครกล้าไปหามาวาซิลิซาถูกผลักให้ออกเดินทางเพียงลำพังในความมืดและหนาวเย็นเธอทำได้แค่กอดตุ๊กตาไว้แน่นและกระซิบขอให้มันช่วยเมื่อเธอเหนื่อยจนแทบล้มลงเสียงแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากกระเป๋า อย่ากกลัวเลยนายหญิงของข้าจะช่วยเจ้าเอง พอตกค่ำเธอเห็นแสงแวบๆลอยอยู่ลึกเข้าไปในป่า และเมื่อเดินตามไปก็พบรั้วที่ประดับด้วยหัวกะโหลก บ้านบนขาไก่กำลังหมุนช้าๆรอบตัวเอง วาซิลิซาสูดหายใจลึกแล้วเปล่งเสียงตามที่เคยได้ยินในนิทาน หันหลังให้ป่าแล้วหันหน้ามาหาฉัน บ้านหยุดหมุนทันที ประตูเปิดออกช้าๆเสียงครกเหล็กดังมาจากในเงามืด และหญิงชราผู้หนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น บาบายาก้ามองเด็กหญิง เจ้ามาทำไม กลางคืนมันไม่ใช่เวลาของเด็กดี วาซิลิซาโค้งศีรษะข้าข้ามาขอไฟจากท่านเพื่อให้บ้านของข้ามีแสงอีกครั้ง แม่มดหัวเราะเบาๆ ได้สิ แต่เจ้าต้องทำงานให้ข้าก่อน ถ้าทำได้ข้าจะให้ไฟ แต่ถ้าทำไม่ได้ เจ้าจะกลายเป็นอาหารเย็นของข้า แล้วเธอก็สั่งให้วาซิลิซาทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เช่นแยกเมล็ดข้าวสาลีออกจากขี้เถ้าในคืนเดียว หรือซักผ้าที่ไม่เคยสะอาดเลยในน้ำที่แช่แข็ง วาซิลิซาแทบสิ้นหวัง แต่ตุ๊กตาน้อยในกระเป๋ากระซิบอีกครั้ง อย่ากลัวข้าจะทำให้ และทุกเช้าเมื่อบาบายาก้ากลับมา งานทั้งหมดก็เสร็จสมบูรณ์ราวกับมีเวทมนต์
บาบายาก้าพึมพำกับตัวเองเด็กคนนี้มีบางอย่างไม่เหมือนใครใครสอนเจ้าทำสิ่งพวกนี้ใครให้โชคเจ้ามาวาซิลิซาตอบอย่างซื่อสัตย์แม่ของข้าให้ตุ๊กตาตัวนี้ไว้ก่อนตายและข้ารู้ว่ามันคอยช่วยข้าหญิงชรานิ่งไปครู่หนึ่งดวงตาที่เคยแข็งกร้าวกับอ่อนลงเล็กน้อยงั้นก็พอข้าไม่อาจแตะต้องของที่มาจากความรักแท้ของแม่ได้เอานี่ไปเธอยื่นกะโหลกที่มีเปลวไฟในตาให้เด็กหญิงแล้วพูดต่อว่าอย่าดับมันเด็ดขาดมันจะพาเจ้าไปถึงบ้านอย่างปลอดภัยวาซิลิซากลับถึงบ้านในยามค่ำขณะที่แม่เลี้ยงและลูกสาวทั้ง3ออกมารับไฟด้วยความโลภแต่ทันทีที่เปลวไฟจากกะโหลกส่องแสงพวกนางกรีดร้องและไฟนั้นเผาพวกนางจนมอดไหม้เหลือแต่เพียงเท่าฐานส่วนวาซิลิซาไม่เป็นอะไรเลยเธอยืนอยู่ในแสงอุ่นๆที่ไม่ทำร้ายคนบริสุทธิ์และนับแต่นั้นมาเธอก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขมีบางคนเล่าว่าบาบายาก้าไม่แก่ตลอดกาลหากวันใดเธอพบผู้ที่กล้าพอจะมองตาเธอโดยไม่หวาดกลัวเธอจะคืนร่างเป็นหญิงสาวผู้เลอโฉมได้ชั่วคราวเพื่อระลึกถึงความงามในอดีตของตนก่อนจะกลับไปเป็นหญิงชราอีกครั้งเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นในบางเรื่องเล่าบาบายาก้าไม่ได้อยู่เพียงลำพังเธอมีพี่สาวหรือน้องสาวอีก2 คนหน้าตาเหมือนกันราวกับฝาแฝดทั้ง3ปกป้องทางเข้าสู่โลกวิญญาณและคอยทดสอบผู้ที่เดินทางผ่านป่าหากผู้ใดโกหกจะถูกจับโยนเข้าเตาเผาแต่ถ้าพูดจริงจากใจพวกเธอจะยิ้มและปล่อยให้ไปโดยไม่แตะต้องเธอคือการเตือนให้มนุษย์รู้ว่าโลกนี้ไม่ได้แบ่งเป็นดีหรือชั่วอย่างตายตัวบางครั้งความน่ากลัวก็ซ่อนความเมตตาความงามก็แฝงความอันตรายเหมือนเปลวไฟในกะโหลกของเธอที่ให้แสงสว่างแก่คนซื่อสัตย์แต่เผาผลาญคนหลอกลวงจนสิ้นซากตำนานว่ากันว่าในคืนที่หมอกลงจัดที่สุดหากคุณเดินลึกเข้าไปในป่ารัสเซียจนได้กลิ่นไม้เก่าชื้นๆและได้ยินเสียงไม้กระดูกกระทบกันเบาๆให้รีบกลับหลังทันทีเพราะอาจจะเป็นเสียงของบ้านบนขาไก่ที่กำลังหมุนหรือเสียงโครกของบาบายาก้าที่บินอยู่เหนือยอดไม้แต่ถ้าคุณกล้าพอลองพูดเบาๆว่าหันหลังให้ป่าหันหน้ามาหาฉันถ้าโชคดีประตูจะเปิดออกและคุณอาจจะได้พบหญิงชราผู้หนึ่งนั่งยิ้มอยู่ในเงาไฟดวงตาเป็นประกายเหมือนรู้ทุกอย่างในโลกแล้วเธอจะถามว่าเจ้ามาหาไฟหรือมาหาความจริงคำตอบที่คุณเลือกในวินาทีนั้นจะเป็นสิ่งเดียวที่ตัดสินว่าเธอจะมอบแสงให้คุณหรือเผาให้คุณกลายเป็นเท่าฐานตลอดกาล